ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสบายดีกันไหมคะยินดีต้อนรับค่ะวันนี้เราจะพาไปเที่ยวอ่าเหมืองเกลือใต้ดินที่เมืองวิลิสกาประเทศโปแลนด์ค่ะซึ่งไม่ไกลจากคราคาวส์นะคะค่ะหรือว่าคาคูฟแล้วแต่จะเรียกนะคะนั่งรถไปประมาณ45นาทีนะคะเราสามารถไปได้ทั้งรถไฟแล้วก็รถบัส หรือว่ารถทัวร์แต่ที่เราไปกับทัวร์นะคะซึ่งทัวร์เนี้ยค่าตั๋วเข้าเหมืองเกลือเนี่ยมันรวมอยู่แล้วค่ะเราไปถึงก็ประมาณบ่ายพอดีนะคะเราก็ไปเข้าแถวรอแป๊บหนึ่งไม่นานนะคะเพราะว่าถ้าเราไปกับทัวร์นี่เขาเหมือนว่าเราจะได้ไปก่อนนะคะแต่ว่าเราต้องไปยืนรอไกด์นะคะไปรอไกด์ที่ข้างในนะคะพอเรารอกันไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เข้าไปแล้วค่ะเหมืองเกลือแห่งนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี1978ด้วยนะคะเป็นเหมืองเกลือที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยโบราณมากกว่า700กว่าปีหรือว่าเป็นพันปีเลยค่ะนี่เป็นทางเข้าเหมืองเกลือนะคะเรารอคิวที่จะเข้าไปอยู่ค่ะเขาจะจำกัดรอบให้เข้าไปซึ่งที่เข้าไปเนี่ยเราจะต้องเข้าไปกับไกด์ของเหมืองเกลือนะคะเขาจะมีไกด์ให้ค่ะเขาปิดประตูแล้วเดี๋ยวเราต้องรอคิวต่อไปค่ะพอเราได้คิวแล้วเราก็ลงไปเราจะไปเป็นชุดนะคะพอเราเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็พอเข้าไปข้างหน้าเดี๋ยวเขาก็จะปิดประตูก่อนเพื่อที่ว่าไม่ให้ปิดประตูบานหนึ่งก่อนบานที่ข้างหลังเราใช่ไหมทีนี้เพื่อที่ว่าไม่ให้ลมมันเข้าไปอะค่ะไม่ให้ลมมันเขาเรียกอะไรไม่รู้นะแบบทีนี้เราเข้าไปแล้วเริ่มเข้าไปแล้วค่ะอาจจะเกี่ยวกับความกดดันของอากาศในพื้นใต้ดินมั้งคะไกด์จะนำเราไปนะคะเราเริ่มลงบันไดแล้วค่ะบันไดนี้เราจะได้เดินวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะคะถ้าเป็นผู้สูงอายุที่ว่าขาไม่แข็งแรงนี่ไม่อยากแนะนำให้เดินลงไปเลยนะคะเพราะว่าวนเวียนมากเวียนหัวมากบันไดนี้378ขั้นค่ะไปยังระดับใต้ดินเนี่ยเราเดินกันไปเรื่อยๆเลยค่ะวนไปที่ถ่ายมาให้ดูเนี่ยเราตัดออกไปเยอะเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันแบบหลายมากเยอะมากเลยเราเดินวนจนแบบเวียนหัวเราก็เดินช้าไม่ได้นะคะเพราะว่าเขามีทีมข้างหลังมาอีกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปตามเขาอ่ะคือต้องเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆลงไปค่ะลงไปคือจะกลับก็กลับไม่ได้แล้วต้องเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวเนาะต้องเดินไปอย่างเดียวต้องลงไปข้างหน้าลงไปเรื่อยๆลงตามกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ แค่มองก็ยังเวียนหัวแล้วใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วแบบเดินวนไปเดินลงแล้วก็วนไปเรื่อยๆลงไปอีกไปอย่างเงี้ยค่ะลงไปอีกหน่อยนึงลงไปอีกหน่อยนึงลงไปอีกค่ะที่อยากให้ดูบันไดวนเวียนลงไปเนี้ยเพราะว่าอยากให้เห็นจริงๆว่ามันวนเวียนอย่างนี้จริงๆเลยค่ะอันนี้เป็นแบบของจริงเลยที่เราจะต้องลงไป
แบบเหมือนจริงอ่ะเป็นของจริงเลย เดินไปเหมือนแบบไม่รู้จะไปเสร็จไปสุดเมื่อไหร่เลยอ่ะไม่รู้มันจะหมดตรงไหนเลยใช้เวลาหลายนาทีมากเลยแล้วมีลูกทัวร์คนหนึ่งเขาเวียนหัวแล้วไกด์เขาก็เลยต้องจับให้เขาอะหมุนกลับมาเพราะว่าเมื่อกี้เราหมุนไปข้างหน้าใช่ไหมนี่เขาต้องจับน้องเขาหมุนกลับมาข้างหลังเพื่อที่น้องเขาจะได้ไม่เวียนหัวแล้วเราก็ไปต่อกันค่ะค่ะทีนี้เราก็ถึงข้างล่างโล่งใจเราลงไปแล้วค่ะอยู่ที่ความอยู่ที่60 เมตรอันนี้เขามารอนะรอเราเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดประตูนี้แต่ว่าเขาต้องให้เราปิดประตูห้องนั้นก่อนแต่ละห้องเขาต้องปิดประตูนั้นแล้วเขาถึงจะเปิดประตูนี้ค่ะพอเปิดประตูถัดไปเราก็ทุกคนเดินเข้าไปข้างในอยู่ข้างในใต้เหมืองนะไม่รู้สึกอึดอัดนะคะแล้วก็บางที่ก็เหมือนมีลมเย็นสบายเราก็เดินกันไปเรื่อยๆค่ะอันนี้เขาเป็นภาพมีหุ่นปั้นจำลองข้างทางให้เราดูว่าเเขาทำเหมืองทำหินทำเหมืองเกลือกันยังไงเขาขุดหินขุดเจาะเกลือกันยังไงที่อยู่ด้านในอะค่ะเป็นเหมืองเกลือที่แบบอยู่ลึกมากเลยค่ะแล้วก็ใหญ่มากๆด้วยหลาย100 กิโลเมตรอะแต่ที่เขาให้เราสามารถชมได้เนี่ยเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะเขาไม่ได้ให้เราเข้าไปได้ทั้งหมดเลยเขาให้ไปได้เป็นบางที่เท่านั้นนะคะมันจะมืดๆหน่อยนะคะในวิดีโอเนี้ยอันนี้เป็นเขาก็จะมีอันแกะสลักจากเกลือนะคะเขาก็จะมีโชว์ให้ดูนิดหน่อยค่ะแล้วเขาก็จะเล่าประวัติเกี่ยวกับเมืองเกลือเกี่ยวกับการค้นพบเกลือที่นี่อะไรประมาณนี้ค่ะเป็นนิทานเป็นเรื่องเล่าของเขาอะค่ะที่เขาถืออยู่นั้นเป็นเกลือค่ะเขาค้นพบเกลือที่นี่เขาแกะสลักรูปปั้นเนี้ยเป็นทำมาจากเกลือนะคะอันนี้ก็เป็นเกลือที่ว่ามันอยู่ข้างๆผนังนะคะเขาเรียกว่าเกลือดอกกระหล่ำเขาเรียกอย่างนั้นนะคะเขาก็จะมีรูปว่ามีรูปปั้นว่าเขาเข็นเกลือกันยังไงอันนี้เป็นล้อที่เขาแบบดันดึงเกลือขึ้นมาจากในเหมืองอะค่ะแล้วข้างใต้ในเหมืองเกลือเนี่ยเขาก็จะมีทำเป็นโบสถ์ของศาสนาคริสต์นะเยอะมากเลยค่ะมีหลายโบสถ์มากเลยเพราะว่าเป็นที่พึ่งทางใจสำหรับคนที่เขาอยู่ในโบสถ์อยู่ในเหมืองเกลือเนี่ยนะคะอันนี้เป็นห้องโถงที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ในนี้ค่ะเป็นเซนต์คินกาเป็นมหาวิหารที่อยู่ใต้ดินที่ใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะอยู่ลึกสุดเลยอะดูในเมืองอันนี้แกะสลักเป็นภาพแกะสลักที่ทำมาจากเกลือหมดเลยนะคะแม้แต่ชานเดเลียหรือว่าโคมไฟเนี่ยเขาก็แกะสลักมาจากเกลือนะคะคือเขาเอาเกลือไปละลายก่อนแล้วก็ปล่อยให้มันตกผลึกแล้วพอตกผลึกแล้วเขาก็เอามาแกะเป็นโคมไฟเนี่ยค่ะเป็นโคมไฟที่เค็มที่สุดเลยเป็นรูปแกะสลักต่างๆที่อยู่ในเหมืองเกลือเนี่ยทำมาจากเกลือทั้งนั้นเลยนะคะ
แกะมาจากเกลือจริงๆเลยค่ะแกะรูปภาพแกะสลักเหล่านี้ทั้งหลายนี้ก็จะเป็นคริสตประวัตินะคะเกี่ยวกับศาสนาคริสต์นะคะมาทำมาจากเกลือแกะสลักมาจากเกลือสวยงามจริงๆ The Last Supper เป็นโป๊ปจอห์นพอลที่2นะคะทำมาจากเกลือหมดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นจากเกลือแล้วนี่เราก็เดินไปอีกนะคะนี่เป็นทะเลสาบค่ะทะเลสาบที่อยู่ใต้ดินอยู่ลึกมากเลยแล้วก็เป็นทะเลสาบเกลือที่มีความเค็มมากที่สุดไม่มีสัตว์อาศัยอยู่เลยนะคะเพราะว่ามันเค็มมากเป็นทะเลสาบเกลือที่เค็มมากเขาจะมีการแสดงโชว์แสงสีนิดหน่อยนะคะมันจะมืดๆหน่อยนะคะเพราะว่าข้างในนั้นไม่ค่อยมีแสงไฟเขามีการแสดงแสงสีให้เราได้ชมที่เหนือทะเลสาบนั้นนะคะทะเลสาบเกลือนี้อยู่ใต้ดินเลยนะคะอยู่ข้างล่างเลยค่ะพอเราดูกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อค่ะอันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะที่ว่าเขาสามารถเอาบอลลูนเข้ามาข้างในนี้ด้วยได้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นร้านอาหารที่อยู่ลึกที่สุดเลยอยู่ในเหมืองเกลือเนี่ยค่ะเป็นร้านอาหารมีขายเครื่องดื่มขายอาหารมีพร้อมทุกอย่างใครอยากทานก็คือทานอาหารที่ลึกที่สุดเลยอันนี้เป็นห้องจัดงานเลี้ยงนะคะที่ว่าสามารถจัดงานแต่งงานทำพิธีอะไรต่างๆได้ที่ในห้องนี้นะคะเขารับจัดงานเลี้ยงค่ะเป็นห้องที่ใหญ่กว้างมากเลยค่ะแล้วเราก็เดินต่อไปอีกค่ะหลังจากนั้นเราก็หวังว่าจะชอบนะคะขอบคุณมากค่ะ